แสงเรืองนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่มันคือภาษาของทะเลเพื่อดึงดูดสิ่งมีชีวิตให้เข้ามาใกล้เมื่อสิ่งมีชีวิตเข้ามาปะการังก็ได้ประโยชน์เช่นกันพวกมันช่วยแลกเปลี่ยนสารอาหารและทำให้ปะการังมีชีวิตอยู่รอดได้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าแสงเรืองนี้เกิดจากโปรตีนชนิดพิเศษในตัวปะการังเราเรียกมันว่าฟลูออเรสเซนต์โปรตีนและมันช่วยปกป้องปะการังจากรังสีอันตรายของดวงอาทิตย์ธรรมชาติช่างฉลาดและงดงามจริงๆใช่ไหมอย่าลืมกดติดตามช่อง Storen เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร